ทำให้ดูนะคุณจะได้เอาไปลองกันแล้วบอกเลยว่ามื้อเช้าถ้ากินไข่นะเป็นเมนูที่มีไข่นะครับมันจะทำให้เราอิ่มนานอร่อยใช่ไหมอร่อยนะมาลองชิมด้วยมีลองทำกินแล้วอร่อยครับอ้าวสวัสดีครับเมนูสวัสดีครับแม่กินอีซี่กลับมาอีกแล้วพูดถูกพูดผิดคืออะไรเนี่ยต้องใส่จะแก่แล้วต้องเสริมกันหน่อยแล้วนะฮะเมนูไข่วันนี้เห็นตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมทำไข่ต้มแล้วก็จะทำเมนูไข่โดยมีส่วนผสมเป็นของน้องพอนะครับน้ำจิ้มแจ่วอีกแล้วครับผมซึ่งมันง่ายมากแต่เมื่อกี้นี้ทำให้ดูเหมือนกับว่าจะบ่งบอกว่าเวลาที่เราแก่ตัวลงอะครับมันจะมีความจำเนี่ยน้อยลงไปทุกทีเขาเรียกขี้หลงขี้ลืมนะจะเริ่มนะโดยเฉพาะคนที่มีเข้าพีเรียดวัย50เป็นต้นไปนะครับแต่ว่าไข่เนี่ยครับเขามีสรรพคุณในการที่ช่วยทำให้เราห่างไกลจากโรคอัลไซเมอร์ได้ดังนั้นเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ง่ายอีกหนึ่งเมนูโดยมีส่วนผสมเป็นไข่เป็นหลักนะครับลองกินแล้วลองทำแล้วมันง่ายโพดดังนั้นทำให้ดูนะคุณจะได้เอาไปลองกันแล้วบอกเลยว่ามื้อเช้าถ้ากินไข่นะเป็นเมนูที่มีไข่นะครับมันจะทำให้เราอิ่มนานแต่เรากลางวันจะไม่ค่อยอยากกินอาหารไม่อยากกินจุกกินจิ๊บครับเมนูไข่เลิศไปดูกันจ้ะโอเคส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมีไข่นะครับแล้วก็มีเห็ดเข็มทองนะแล้วก็เราเตรียมกระเทียมไว้สำหรับซอยนะครับทำเหมือนผัดนะครับแล้วก็ต้นหอมซอยนิดหน่อยแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วครับไข่เราก็จะเอามาทำเป็นแว่นๆก่อนเพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็ขี้เหนียวด้วยครับเงียบแล้วเราก็เตรียมกระเทียมนะครับสำหรับจะเอาไปผัดนะครับโอเคนะครับเอากระทะตั้งไฟครับสำหรับผัดโอเคใส่น้ำมันลงไปครับนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะกระเทียมใส่ลงไปเลยครับผัดให้พอเหลืองๆหอมๆครับเราจะเอาเห็ดลงไปเลยครับแบบนี้แล้วเราก็จะใช้น้ำปลานะครับน้ำจิ้มแจ่วประมาณสักช้อนโต๊ะผัดให้เข้ากันใส่หอมซอยลงไปเลยสุกเร็วมากครับปิดไฟสินี่อร่อยจริงตำเสียงก่อนค่ะทำหน้าเชิญชวน
เนี่ยนะง่ายๆง่ายจริงๆไม่รู้จะบอกว่ายังไงว่ามันจะพูดคำว่าง่ายพอลงมือทำแล้วจะรู้เลยว่ายิ่งกว่าคำพูดนะง่ายยิ่งกว่าคำพูดอีกฮะมันง่ายจริงๆเลยอ่ะไม่รู้จะบอกยังไงแล้วแถมอร่อยมากๆด้วยนะครับเพราะว่าสุกัญญาลองทำก่อนแล้วถึงได้การันตีว่ามันอร่อยจริงนะครับเมนูไข่อย่างที่บอกตอนต้นเลยมันเลิศแล้วก็มันก็ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญต่อให้ไข่แพงแค่ไหนก็แล้วแต่มันก็ยังถูกกว่าแหล่งโปรตีนอื่นๆนะครับผักตอนนี้ก็ไม่ใช่ที่นะแพงเหมือนกันนะครับดังนั้นเมนูไข่มีติดบ้านไว้นะครับแล้วทำได้แบบหลากหลายเมนูบางทีแค่ต้มอย่างเดียวกินกับไอซีอิ๊วขาวมันก็น่าเบื่อใช่ไหมทำให้เกิดความแซ่บขึ้นแบบนี้นะครับมีส่วนผสมของน้ำจิ้มแจ่วเข้าไปโอ้โหบอกเลยกินได้หลายครั้งหลายมื้อกินกันจนไม่เบื่อกันไปเลยอ่ะหลากหลายรสชาติติดเผ็ดนิดๆมันอร่อยดังนั้นใครที่ทดลองทำแล้วลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับหลังจากที่ดูคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยทั้งหลายแต่เราต้องดูแลตัวเราเองด้วยนะครับนั่งภาวนาอย่างเดียวไม่ได้พระเจ้าอวยพรครับเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับพูดคำว่าเทปนี่แสดงว่าฉันเป็นยุค 90 ของจริงนั่นเนี่ยเขาเรียกคลิปจ้ะ